สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องตาดำชาแนลนะคะวันนี้มีวิธีการทำมาการองในสูตรของฝรั่งเศสค่ะหรือว่า French มาการองนะคะโดยสูตรนี้ก็จะไม่ต้องต้มน้ำเชื่อมแล้วก็ไม่ต้องวัดอุณหภูมิอะไรเลยแต่ถ้าใครอยากทำสูตรของอิตาเลียนหรือว่าสวิตนะคะเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ข้างล่างค่ะ โดยความแตกต่างของมาการองทั้งเฟรนช์สวิตแล้วก็อิตาเลียนนะคะก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะสำหรับสูตรสวิตนะคะเขาจะนำไข่ขาวเนี่ยไปอังกับน้ำร้อนเพื่อที่จะไล่ความชื้นของไข่ขาวนะคะในส่วนของอิตาเลียนก็จะต้องต้มน้ำเชื่อมแล้วก็เฟรนช์มาการองที่เราทำในวันนี้นะคะก็ไม่ต้องต้มน้ำเชื่อมไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะเราจะใช้แอลมอนด์นะคะกับน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยนำมาปั่นรวมกันโดยใช้ผงแอลมอนด์นะคะที่65 กรัมแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งที่90 กรัมค่ะพอเราปั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะประมาณไม่เกิน2 นาทีค่ะในการปั่นเราก็จะนำมาอบอีก1 รอบนะคะเพื่อไล่ความชื้นในตัวแอลมอนด์เพราะว่าถ้ามาการองเนี่ยมีความชื้นมากเขาก็จะมีปัญหาในการที่จะฟอร์มตัวขึ้นมาค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะอบที่อุณหภูมิ100 องศาเซลเซียสขั้นต่ำที่ประมาณ10 นาทีค่ะนั้นก็จะมาร่อนด้วยตะแกรงถี่นะคะ พอเหลือเศษที่เป็นเม็ดใหญ่ๆของแอลมอนด์ก็พอนะคะที่เหลือก็ทิ้งค่ะเหลือไม่ค่อยเยอะพอแป้งแอลมอนด์กับน้ำตาลไอซิ่งเราเย็นลงนะคะเราก็เตรียมไข่ขาวค่ะที่55 กรัมมาตีจนขึ้นฟูนะคะแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลนะคะเป็นน้ำตาลป่นที่55 กรัมทยอยใส่ไปเรื่อยๆจนตีจนกระทั่งเขาตั้งยอดค่ะ โดยไข่ไก่นะคะแนะนำให้ใช้ไข่เก่าโดยเราจะนำมาปอกแล้วก็แยกไข่ขาวออกจากไข่แดงแล้วก็ทิ้งไว้ที่นอกห้องนะคะที่ไม่ใช่ใส่ในตู้เย็นไว้ประมาณ1 คืนค่ะโดยอุณหภูมิเนี่ยควรจะต่ำกว่า25 องศาเซลเซียสนะคะพอตัวไข่ขาวนะคะเขาเริ่มเซตตัวหรือว่าเริ่มเนียนขึ้นแล้วเนี่ยเราจะใส่ตัวสีเจลลงไปค่ะก็ตามความชอบนะคะความเข้มความอ่อนตามที่เราชอบเลยแล้วก็ตีจนกระทั่งตั้งยอดค่ะ จากนั้นเราจะมานำเอาตัวส่วนของเมอแรงนะคะที่เราทำไว้อย่างสูตรนี้แบ่งใส่สัก2 ครั้งก็ได้ค่ะแล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะคะด้วยในการคนก็ต้องช้อนตวัดขึ้นมาแล้วก็ปาดตรงกลางประมาณนี้นะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเขาก็จะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ในการคนส่วนผสมตรงนี้นะคะก็ต้องอย่าให้เหลวไปแล้วก็อย่าให้เขาไม่เข้ากันนะคะนี่นะคะก็ให้เขาเหลวไหลประมาณนี้ค่ะเวลาที่เรายกขึ้นจากนั้นก็ใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ
มาทำการหยอดเลยนะคะ ก็หยอดให้เล็กกว่าวงกลมเล็กน้อยเพราะว่าพอเวลาเราเคาะเขาเนี่ยเขาก็จะไหลเพิ่มปริมาณอีกนิดหน่อยค่ะแล้วก็ยกสูงขึ้นมาจากพื้นนะคะประมาณ1 เซนถ้าไม่งั้นเขาจะแบนรีบเลยค่ะจากนั้นก็ทำการเคาะถาดนะคะทั้ง4-5 ครั้งตามที่สะดวกเลยค่ะจนกระทั่งเราเห็นว่ามันมีฟองอากาศเนี่ยปุดขึ้นมานะคะแล้วก็ตัวมาการองของเราเนี่ยเริ่มแบนลงนะคะเราก็หยุดค่ะแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยแตะตรงที่เป็นฟองอากาศนะคะให้เขาแตกออกค่ะ จากนั้นเราจะนำพิมพ์ข้างล่างออกนะคะแล้วก็พักหน้าทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อที่จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นเวลาที่เข้าไปในเตาอบก็จะไม่แตกง่ายนะคะจากนั้นเราจะทำการอบที่อุณหภูมิ140องศาเซลเซียสเป็นเวลา12 นาทีนะคะแต่ว่าพอเวลาที่8 นาทีแล้วเนี่ยเราให้เปิดฝาเตาอบค่ะออกเล็กน้อยแล้วก็รีบปิดเลยเพื่อให้เขาระบายความร้อนออกมาค่ะเราจะทำการอบทีละถาดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราบีบตัวมาการองทิ้งไว้เนี่ยก็คำนวณเวลาให้ดีค่ะนี่นะคะเราก็ได้มาการองเรียบร้อยแล้วค่ะผิวเนียนแล้วก็เต็มนะคะไม่มีแบบแตกหรือว่ายุบ ต่อมาเราจะมาทำไส้กันนะคะเป็นสูตรของเบอร์รี่บัตเตอร์ค่ะก็จะใช้แยมนะคะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นสตรอเบอรี่หรือว่าแยมชนิดต่างๆได้เลยแล้วก็มีเนยสดแล้วก็เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะเราจะนำเนยที่อุณหภูมิห้องนะคะมาตีจนกระทั่งเขาเนียนแล้วก็ทยอยใส่ตัวน้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะแล้วก็ตีให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยแยมนะคะวันนี้เป็นแยมเบอร์รี่รวมค่ะแล้วก็ตีจนกระทั่งเขาเป็นเนื้อเนียนเลยนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ตัวเนื้อของไส้ครีมเป็นเบอร์รี่บัตเตอร์นะคะจากนั้นก็มาทำการบีบนะคะโดยมาการองเนี่ยเขาจะอร่อยเมื่อเราทิ้งไว้ที่1 คืนนะคะเพราะฉะนั้นพอเวลาเราบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปแช่เย็นค่ะอีกวันหนึ่งทานตอนเย็นๆก็จะอร่อยมากเลยค่ะเพราะว่าเนื้อมาการองเนี่ยเขาจะมีความหนึบแล้วก็มีความหวานข้างในรวมตัดกับตัวครีมที่เป็นบัตเตอร์เบอร์รี่นะคะก็จะอร่อยเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะเ
เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะสำหรับถ้าใครชอบไส้อื่นสามารถดูที่ playlist หรือว่า description box ข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวจะแนบไส้รสอื่นๆรวมถึงมาการองแบบสวิสอิตาเลียนเพิ่มเข้าไปให้ด้วยค่ะ